MIP ใช้หุ่นยนต์สำรวจสมบัติที่จมใต้ทะเลลึกแทนมนุษย์แล้ว สามารถดำน้ำลึกได้ 2,000 เมตรเอ๊ะจิ๊บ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 กินเราลงเลยยังไงเสียดายมากเลยสอนกระโดดดูสอนกระโดดไม่แข็งแรงเลยนะ ยังไม่กล้า ไม่กล้ามากกว่าจะแข็งแรงนั่นบินข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวรถก็ชนหรอกไหนเนาะเล่นดินได้หน่อยแล้วนะตาไม่ดีเนี่ยนั่นปังอีกเตรียมตัวเหอะเดี๋ยวมันบินขึ้นแน่อยู่ฝั่งนู้นได้อยู่ไหนเลื่อนมากไปเลยอยู่นี่เห็นปะเห็นหัวโอ้โหเสียงดังไป
ก็เห็นมันไปถ่ายข้างๆนี่ปะโอ้ยบินไปแล้ว บินไปแล้วเห็นยังติดมันติดเหรอ แม่ไม่คิดจะช่วยมึงเหรอแม่ อืมจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ว่าไงจ๊ะฮะ
น่าจะได้นะอืมเหนื่อยเหรอฮะเหนื่อยเหรอติดอะเหนื่อยเหรอไปไหนแล้วอ่ะแม่พ่อ เออไปนั่งนั่นก็นู่นน่ะบินอยู่นั่นน่ะสายไฟนู่นนั่งใกล้มันมาก ที่มันก็มาเกาะที่รั้วอยู่ บินเลยเร็วจิ๊บจิ๊บ ยิงสิเยาเหนื่อยเหรอฮะเหนื่อยเหรอ พักดูนกดูกระรอกก่อนฮะ